วัสดีทุกคนนะคะวันนี้เนี่ยมิ้งขอเปิดเริ่มการทอล์คของมิ้งเนี่ยด้วยภาพนี้นะคะภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายจากข้างบนนะคะเป็นภาพถ่ายจากที่ความสูงประมาณ30 กิโลเมตรเหนือพื้นดินเป็นภาพฝีมือคนไทยนะคะคือติดกล้องขึ้นไปถ่ายนะคะแล้วก็ข้างล่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นประเทศไทยของเรานะคะเราจะสังเกตนิดนึงว่าภาพนี้เนี่ยแม้ว่าจะถ่ายในเวลากลางวันนะคะแต่เราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสีดำไปแล้วนะคะแม้ว่าข้างล่างจะเป็นสีฟ้าอยู่เพราะว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นบอลลูนเนี่ยเข้าใกล้อวกาศแล้วนะคะพอพูดถึงอวกาศนะคะเราหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะคะมันดูแบบลึกลับนะคะแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันน่าท้าทายนะคะมันทำให้ใครหลายคนเนี่ยอยากจะออกไปค้นหาว่าความจริงของอวกาศคืออะไรมันสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะแต่ว่าภาพนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะก็จะมีคนเนี่ยที่ได้เห็นมันเนี่ยด้วยตาตัวเองจริงๆไม่เยอะนักนะคะคือคนส่วนมากเนี่ยจะเห็นแค่ในภาพแบบนี้นะคะคนเหล่านั้นเนี่ยก็คือคนที่เป็นนักบินอวกาศนะคะที่อาจจะทำงานอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาตินะคะแล้วก็มองลงมาเห็นโลกของเรานะคะแต่ก็เป็นกลุ่มคนที่เล็กมากคือตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมนุษย์คนแรกที่ไปในอวกาศได้ก็คือคุณยูริกาการินเนี่ยนับตั้งแต่นั้นมาก็คือ53 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยมีคนบนโลกไม่ถึง600 คนนะคะที่ได้ไปเห็นโลกจากมุมนั้นคราวนี้นักบินอวกาศในสายตาของทุกคนนะคะต้องแข็งแรงนะคะตัวใหญ่ผู้ชายนะคะแล้วในความเป็นจริงเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นด้วยก็คือว่าการคัดเลือกนักบินอวกาศเนี่ยก็คัดจากก็ส่วนมากที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือเป็นคนที่มาจากประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพโซเวียตนะคะตอนนั้นที่มีเรื่องของสงครามเย็นด้วยกันแต่ว่าใครจะคิดบ้างคะว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะคะตัวเล็กๆนะคะจากประเทศที่ไม่เคยมีใครเคยไปอวกาศมาก่อนนะคะกำลังจะมีโอกาสได้ไปอวกาศนะคะในปีหน้านี้นะคะนั่นก็คือตัวมิ้งเองนะคะขอบคุณค่ะค่ะคราวนี้เล่าที่มาของโครงการนิดนึงนะคะโครงการนี้เนี่ยของมิ้งเข้าไปร่วมเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเป็นสปอนเซอร์รายหนึ่งนะคะของ X นะคะก็คือ X Apollo Space Academy นะคะเปิดบอกว่าจะพาคนไทยคนแรกไปอวกาศนะคะคือครั้งแรกที่มิ้งได้ยินมิ้งจำได้เลยว่ามันคือความฝันของเราเลยอะความฝันที่เรารู้สึกว่ามันอยากให้เป็นไปได้มากที่สุดคืออยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดแต่ว่าคิดมาดูแล้วอะมันน่าจะเป็นไปได้น้อยที่สุดนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องเป็นตัวแทนประเทศก่อนไปเข้าแคมป์ก่อนนะคะแล้วจากแคมป์เนี่ยถึงจะคัดเลือกคนไปอวกาศอีกทีนึงนะคะดังนั้นอันดับแรกที่ต้องทำให้ได้ก็คือต้องไปแคมป์ให้ได้ก่อนนะคะตัวแทนคนไทยคัดเลือก3 ช่องทางนะคะก็คือมิ้งเนี่ยมาในช่องทางของการเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะเป็นรายการเกมโชว์ที่คนไทยน่าจะรู้จักดีนะคะตอบคำถาม3 วินาทีอะไรพวกเนี้ยนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปเปิดรีรันดูได้นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปแคมป์กันจริงๆนะคะที่ฟลอริดานะคะก็เป็นเบสแคมป์ที่ใกล้ๆกับที่ NASA เลยนะคะใช้ฟาซิลิตี้บางอย่างใน NASA ด้วยนะคะเป็นภาพบรรยากาศว่าเราอยู่กินยังไงนะคะเป็นสภาพเป็นแคมป์จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกก็คือ62 ประเทศทั่วโลกนะคะที่เรามารวมกันแล้วก็นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะคนที่มาร่วมเนี่ย107 คนนะคะจาก62 ประเทศอันนี้เขาบอกว่าเขาคัดจากคนเป็นล้านคนนะคะทั่วโลกที่สนใจโครงการนี้นะคะตัวแทนประเทศไทย3 คนผู้หญิงคนเดียวคือมิ้งนะคะทั้งแคมป์มีผู้หญิงอยู่4 คนนะคะแล้วก็พวกเราจะมีการแบ่งกันเป็นทีมนะคะเพื่อจะทำกิจกรรมต่างๆไอกิจกรรมที่ว่าเนี่ยนะคะจะเป็นการทดสอบว่าอยากไปอวกาศเนี่ยไปได้หรือเปล่านะคะอันแรกที่มิ้งเจอนะคะวันนั้นมิ้งตื่นตี 4เดินทางไปที่จากออร์แลนโดไปคิสซิมีนะคะแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินแบบนี้นะคะอันนี้คือมิ้งนั่งในเครื่องบินแล้วก็ถ่ายภาพมาด้วยนะคะมันเป็นเครื่องบินเหมือนกับทางทหารนะคะคืออันนี้เป็นการฝึกอันนึงที่มิ้งเคยฝึกแล้วที่ประเทศไทยครั้งหนึ่งนะคะก็คืออยู่ๆเนี่ยมิ้งไม่เคยนั่งเครื่องบินที่เป็นอะไรที่เป็นทางทหารนะแต่ว่าอยู่ๆต้องไปนั่งนะคะแล้วเขาก็ตีลังกานะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยคือ G-force ที่เขาพูดถึงนะคะตอนแรกสงสัยเหมือนกันว่าเขาบอก G-force มันจะหนักมากเลยนะคะก็เฮ้ยถ้านักบินทนได้ก็คงทนได้แหละมั้งนะคะพอไปนั่งปุ๊บอ๋อนี่คือ G-force นะคะคือตีลังกาเนี่ย 5G เนี่ยหมายถึงว่าเราหนักขึ้น5 เท่า
นะคะสมมติมิ้งหนัก50กิโลนะคะอยู่ๆตอนนั้นมิ้งจะหนัก250กิโลขึ้นมาทันตานะคะหนักขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าเลือดในร่างกายของเราเนี่ยมันจะโดนเหวี่ยงไปที่เท้าเยอะด้วยทำให้เราเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าเราไม่เกรงตัวไว้เนี่ยเราจะเป็นลมได้นะคะพอพูดถึง G-force ละหนักๆละคราวนี้ไปเจอ Zero G บ้างนะคะสภาวะไร้น้ำหนักนะคะก็เป็นเครื่องบิน Boeing 737ที่เอาที่นั่งออกทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็บินแบบไม่ใช่บินธรรมดาก็คือบินแบบว่าให้เหมือนกับว่าเครื่องบินมันตกลงมานะคะแล้วก็พวกเราข้างในเนี่ยก็จะล่องลอยกันนะคะกิจกรรมนี้ค่อนข้างสนุกนะคะแต่บางคนก็อ้วกเหมือนกันก็คือทนไม่ไหวนะคะนอกเหนือจากกิจกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยที่เขาเทสว่าเราจะไปได้ไหมนะคะเขาอยากจะดูว่าเราเนี่ยแข็งแรงมากพอด้วยหรือเปล่านะคะเขาก็เลยเอา assault course ซึ่งจริงๆชื่อมันคือ military assault course นะคะเป็นคอร์สจู่โจมทางทหารนะคะเขาก็ให้ปีนผาจำลองไปกระโดดข้ามรั้วลอดใต้ตาข่ายนะคะแล้วไปซิทอัพไปวิดพื้นกระโดดเชือกประมาณ10อย่างต่อกันนะคะแล้วผู้หญิงผู้ชายนะคะต้องทำเหมือนกันหมดเลยแล้วมิ้งเนี่ยกิจกรรมนะคะกีฬาที่เล่นนะคะณอายุตอนนี้30แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นโยคะนะคะแล้วให้ไปทำแบบเนี้ยนะคะคือจำได้เลยว่าคุณเดนิสนะคะข้างๆเนี่ยคือมิ้งปีนผาจำลองไม่เป็นมิ้งไม่รู้ว่ามันต้องปีนยังไงคือมันต้องจับทั้งมือมันต้องแบบใช้เท้าพยุงขึ้นไปนะคะจังหวะแต่ละจังหวะต้องได้คือพอเริ่มปุ๊บผู้ชายทุกคนแบบปีนปุ๊บขึ้นไปได้หมดนะคะในขณะที่มิ้งปีนแล้วมิ้งก็ตกลงมาปีนแล้วก็ตกลงมาคือขามิ้งน่าจะสั้นกว่าเขาครึ่งหนึ่งได้อะคือแบบทุกคนจะดูตัวใหญ่หมดเลยนะคะแล้วพอเราทำไม่ได้เนี่ยตอนนั้นคือเสียกำลังใจมากเพราะว่าในแคมป์เนี่ยเขาบอกว่า107คนที่คุณมาเนี่ยเขาจะคัดเหลือแค่23คนนะที่จะได้ไปอวกาศนะคะดังนั้นถ้าภารกิจใดภารกิจหนึ่งเราทำไม่สำเร็จแปลว่าโอกาสที่เราจะเสียตั๋วใบนั้นไปอ่ะมันก็มีสูงมากนะคะซึ่งอันนี้อาจจะเห็นภาพนิดนึงคือมิ้งอยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะเดนิสต้องลงมาแล้วก็ดึงมือมิ้งขึ้นไปนะคะพยายามเอาเคปปีนต่อนะพิรดาได้อยู่นะก็ขึ้นไปนะคะซิทอัพบิดพื้นหรือว่าการจะแบกกระสอบต้องทำทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะสำหรับมิ้งนะมิ้งรู้สึกว่ากิจกรรมนี้หนักมากนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเราไม่เคยทำก็คือเกือบจะเป็นลมไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คิดก็คือว่าถ้าเราพยายามมาถึงจนทุกวันนี้ได้เนี่ยเรายังไงเราต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะจนสุดท้ายจริงๆเนี่ยมิ้งก็ได้รับรางวัลนะคะเป็นตั๋ว1ใน23ใบนั้นที่จะบินไปอวกาศปีหน้านี้นะคะคนที่อยู่ข้างๆนะคะขอบคุณค่ะคนที่ยืนข้างๆมิ้งนะคะคือคุณบัสอัลดินนะคะเป็นคนที่2ที่เหยียบดวงจันทร์ต่อจากนิวอาร์มสตรองนะคะไปอพอลโล11เหมือนกันนะคะถือว่าเป็นเกียรติมากที่เขามาให้รางวัลเราวันนั้นนะคะมิ้งว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของมิ้งนะคือมันเกิดขึ้นในชีวิตของมิ้งนะคะพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหลายคนจะถามว่าแบบเฮ้ยไม่กลัวเหรอไปอวกาศไม่กลัวเหรออะไรเงี้ยทำได้ยังไงเก่งจังเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่สำหรับตัวมิ้งเองคือมิ้งมองว่ามิ้งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะที่อาจจะพยายามมากหน่อยนะคะถามว่ากลัวไหมมีตรงไหนไม่กลัวดีกว่านะคะเอาตั้งแต่แรกที่ต้องไปแข่งแฟนพันธ์แท้นะคะคือนึกภาพว่ามิ้งเป็นคนเนิร์ดคนหนึ่งอะที่ทำงานอยู่แบบเป็นเอนจิเนียร์ธรรมดาแต่ว่าวันหนึ่งอะเราต้องแบบไปออกทีวีไปออกรายการอะไรเกมแฟนพันธ์แท้แบบนี้นะคะคือมันต้องออกไปแบบว่าเราต้องพยายามมากๆเลยนะคะมิ้งก็เลยอยากจะเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีคอมฟอร์ตโซนนะคะมิ้งเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินมาก่อนเรามีพื้นที่ที่เวลาเราทำอะไรเรารู้สึกแบบมันสบายใจนะคะกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยคือคอมฟอร์ตโซนของเรามิ้งเองก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนหลายคนไม่กล้าก้าวออกไปมิ้งเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วเราไม่อยากจะก้าวออกไปแต่ว่าของมิ้งโดนบีบบังคับด้วยว่าถ้าไม่ทำตอนนี้เนี่ยความฝันของคุณครั้งหนึ่งที่ผ่านเข้ามาอาจจะผ่านแล้วผ่านเลยไปเลยก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยมิ้งก็เลยค่อยๆขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนะคะจนกระทั่งไปเจอวงที่เขียนว่า Where the Magic Happens นะคะคือจนกระทั่งไปเจอเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะถามว่ามิ้งขยายครั้งแรกเราเจอเลยไหมไม่ใช่นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงคือก่อนหน้านี้เนี่ยมิ้งก็เป็นแบบอยู่จังหวัดลำปางนะคะก็คือแบบอาจจะเป็นเด็กบ้านนอกธรรมดาแล้วครั้งแรกที่ออกไปต่างประเทศเนี่ยก็คือไปฝึกงานที่บริษัท Intel ประเทศอินเดียนะคะต้องไปอยู่อินเดียเนี่ยปีหนึ่งนะคะซึ่งพ่อแม่หลายคนอาจจะ
ที่เป็นแบบว่ามีลูกสาวเนี่ยอาจจะไม่ให้ไปนะคะแต่ด้วยความที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มิงนะคะก็แบบไปเลยลูกไม่เป็นไรนะคะก็เลยเป็นหนึ่งในทีมที่ตอนนั้นไปฝึกงานที่อินเดียนะคะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตอนที่มิงเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะความยากของมันก็คือว่ามิงต้องไปเรียนทุกอย่างเป็นภาษาฝรั่งเศสในขณะที่มิงไม่รู้จักภาษาฝรั่งเศสเลยสักตัวนะคะมิงต้องเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ใช้เวลาประมาณ4 เดือนแล้วก็เริ่มเรียนปริญญาโทเลยเป็นภาษาฝรั่งเศสเพื่อนในคลาสทุกคนเป็นคนฝรั่งเศสนะคะตอนนั้นทุกคนบอกว่าคุณไม่จบหรอกคุณน่าจะลำบากแล้วแหละนะคะคุณไปเรียนภาษาใหม่สักปีไม่กลับมาเรียนใหม่นะคะแต่มิงยืนยันว่าเฮ้ยขอมิงเรียนต่อเถอะนะคะขอให้มิงได้พิสูจน์นะคะแล้วสุดท้ายมิงก็เรียนจบจริงๆด้วยนะคะ1 ปีพร้อมเพื่อนในคลาสทุกคนเลยนะคะมิงเลยค้นพบว่าบางครั้งเนี่ยข้อจำกัดที่บางคนเข้ามาพูดให้เราหรือข้อจำกัดที่บางครั้งเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเองเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำนะคะยังจำได้หรือเปล่าคะว่าตอนเด็กๆฝันว่าอยากเป็นอะไรกันตอนที่มิงได้ตั๋วใบนี้มาเนี่ยมีโอกาสหลายครั้งที่ได้ไปตามโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะไปเล่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้เด็กๆฟังนะคะแล้วมิงพบว่าคนที่มีความรู้สึกว่าเขาตื่นเต้นกับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเด็กๆนะคะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นไปได้มันเป็นความฝันของเขานะคะโตมาเขาก็แบบอยากเป็นนักบินอวกาศเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าในขณะที่พวกเราเนี่ยโตมาแล้วกับหลงลืมความฝันนั้นว่าตอนเด็กๆเราเคยฝันว่าอยากเป็นอะไรนะคะวันนี้มิ้งถามอีกทีนึงว่าขอ last slide ค่ะในตอนเด็กๆเนี่ยความฝันของเรานะคะว่าเราอยากจะเป็นอะไรหรือว่าในตอนนี้ก็ตามนะคะว่าความฝันของคุณเนี่ยเป็นอะไรตอนนี้เนี่ยความฝันของคุณมันได้ถูกเติมเต็มแล้วหรือยังคะถ้ายังเนี่ยมิ้งอยากจะบอกว่าให้กล้าทำนะคะให้ลุกออกมาทำตามความฝันของคุณเพราะว่ามันไม่มีใครหรอกที่แบบไม่มีใครหรอกที่แบบไม่กลัวนะคะมิ้งเป็นคนหนึ่งที่กลัวแต่สิ่งหนึ่งที่มิ้งทำคือมิ้งลงมือทำทั้งที่กลัวนี่แหละนะคะพยายามขยายขอบเขตความสบายใจของคุณออกไปพยายามขยายคอมฟอร์ตโซนออกไปเพราะทุกครั้งที่คุณทำคุณจะเติบโตขึ้นนะคะอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างนะคะมิ้งก็ยอมรับมิ้งเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีเรื่องผิดพลาดหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันนะคะและในใครในที่นี้คือแบบไม่เคยมีข้อผิดพลาดเลยบ้างนะคะไม่มีนะมิ้งว่าถ้ามีนี่คือเขาปัญหาใหญ่แล้วนะคะเพราะว่าข้อผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเสมอนะคะมิ้งอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าความฝันของคุณเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนแม้ว่าใครบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มีแค่ตัวคุณเองที่จะบอกว่ามันเป็นไปได้ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงกันค่ะขอบคุณค่ะ